วันนี้ที่ Prodrive อยู่กับ Tesla Model 3 Highland นะครับวันนี้มาใส่ล้อ PERF ครับรุ่น AR 2.1 นะครับตระกูล AR ก็คือเป็นล้อลาย Aero นั่นเองที่มีก้านบิดนะครับเป็นขนาด20นิ้วสีเงินเงาหรือ Gloss Silver นะครับคันนี้จะคู่กับเบรก ALCON ครับรุ่นข้างหน้าเป็น RC6 ขนาด6พอร์ตนะครับจาน400มิลข้างหลัง RC4 สีฟ้าเช่นเดียวกันขนาด380มิลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเลือกสีออปชั่นสีฟ้านะครับพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าเบลเฟ่ครับตรงรุ่นเลยสำหรับลูกค้า Tesla ที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อเบรกหรือช่วงล่างนะครับสามารถติดต่อทีมงานเราตามด้านล่างนี้ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ